เคนบาร์ครับผม สารวัตรแล้วกันฮะสารวัตรครับ ใช่เพราะ EP ที่แล้วก็โดนโอ้ คาดหวังซีนของทุกคนครับ อยากดูโปรเจกต์หมอเดนนะครับโปรเจกต์จะจบหรือจะเป็นอะไรยังไงมันแบบติ๊กตักไทม์กับเกรดครับ จริงๆวันนี้ก็อยากดูซีนต้นกล้ากับกรหรืออะไรก็รอดูครับ ไตเติ้ลครับ อยากรู้ว่าเขาจะเลวได้ถึงขนาดไหน ผมก็อยากดูในโปสเตอร์ครับน้องต้นกล้าเรียบร้อยไม่แบบเป็นเด็กเรียบร้อยข้างล่างนั้นเห็นเปล่า ชั้นสองตอบหน่อยฮะ พี่ก่อนที่สารวัตรเราอยู่คนละทีม กูมาแล้วกูหล่อเลย โคตรหลอน นี่คดีใส่ช่างไหน โทษครับ รู้จักหมอทำไหม อ๋อ รู้จักครับ เกเดนตอนนี้น่าจะ จะพูดกับทุกคนเลยแล้วไง รอ ตอนนี้น่าจะเป็นของผัด มีอะไรจะบอกไหม ไม่ได้แจ้งตำรวจก็แจ้งไป ถ้าไม่บอกว่าแนนอยู่ไหน มึงไปให้พ้นหน้ากูเลย พ่อแม่ผมก็ไม่มีผมเสียน้องไปอีกคนผมก็เคว้งไปเลยเหมือนกันอะ แต่คุณยังมีผมนะ อันแหน่น้อง แม่คุณยังเป็นผมนะ รอจ้า อ้าว ไม่เอาของขึ้นไปไว้ข้างบนเหรอ ขึ้นรอก่อนดิ สวัสดร้ายนะครับโอ้โหไอ้หนู ถอด โอ้โหไอ้กอนไอ้กอน ไม่มีเวลาโทรกลับเลย โอ้ โอ้ย เล่าให้ฟังแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างโอเคไหม กล้าไล่พี่เหรอ กลับไปเลย ช็อก แล้วแบบนี้ผมต้องทำยังไงต่อ โอ้สารวัตรอยู่นี่เอง
ปอกคอไว้สิ จะได้เอาไว้ดูต่างหน้า คุณก้อน ไม่ธรรมดา เดี๋ยวพี่ถอดให้ลองจับสิ โอ้ยแน่ สีมันก็สาวเกินแล้ววะคนเศร้าอ่ะคือคนเศร้าอ่ะโอ้โหโอ้เศร้าเลยสารวัตร พี่รักมึงนะเว้ย รสชาติแบบ พี่น้อง บาดคอ ไอพี่ พี่ มาเซลฟี่กัน เฮ้ย เกรดเกรดทำอะไร เกรดมีอะไรเปล่าเกรด ใกล้ที่ใกล้มากพอ ตายสาววายตายแน่ คนไข้คะอันนี้เป็นใบรับรองแพทย์แล้วก็ใบนัดหมอนะคะ ได้ครับ เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ ขอบคุณพี่มากนะครับที่ดูแลผมนะพี่ รอจังเลย พี่ต้นกล้าผมกลับมาแล้วพี่ พี่ต้นกล้า นวลชื่อน้องนวลครับน้องตินกับน้องนวลครับผม แถว C ที่นั่ง1ครับ C1 ครับ C1 โอ้โหฮัลโหลฮาแล้วจะตลกกับไม้แล้วจะฮาแล้ว สวยครับ Really like the visual of the show, and I said many times, oh my god, because it's oh my god, you know. That was very hot. Yeah, hot. And the suspense is wow. We scream a lot. Suspense. ค่อนข้างเหนื่อยค่ะเหมือนวิ่งมาราธอนคือลุ้นไงลุ้นไปด้วยแหละแต่สนุกมากค่ะ เรามาจากจุ๊บเหม่งก่อนไง เราคาดหวังจากจุ๊บเหม่งจอใหญ่ก่อน แล้ว แต่ สุ เรา ด ได้ ท้ายก็ จุ๊บ คือ จมูกด้วย หน้าเบี้ยวไม่ไหว ก็จริงๆอันเนี้ยแบบเหมือนเพิ่งมาตามดูใช่ไหมคะแล้วก็มากดมาดูในโรงเลยก็มันเป็นความรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ EP เนี้ยมันมีหลากหลายอารมณ์มาก แบบมันกลมกล่อมมากแล้วก็คือจริงๆเพิ่งตามดูถึง EP 3 ก่อนวันกดไม่กี่วันแล้วก็มาดูเลยแล้วทุกอย่างมันเป็นแบบประสบการณ์ที่ใหม่มากๆ มาดูในนี้แล้วแบบสิ่งที่เราสังเกตเองได้ แล้วก็สิ่งที่มาได้ปฏิปต่อถึง EP 4 ก็เลยแบบมันยังสนุกน่าตื่นเต้นอยู่ตลอด ยังอยากติดตามต่อไปเรื่อยๆค่ะก็ประทับใจมากๆที่ประทับใจมากอีกอย่างหนึ่งก็คือนักแสดงดีมากเลยค่ะคือยังไม่ค่อยรู้จักใครเท่าไหร่แต่ว่าไม่รู้ว่าแต่ละคนมีประสบการณ์การแสดงมากขนาดไหนยกเว้นพี่เจดนะคะแต่ว่าทุกคนแสดงเก่งมากค่ะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาแฟลชแบ็ก
ย้อนกลับไปให้เห็นว่าที่มาที่ไปของตัวละครเป็นไงบ้างเนาะมันก็เลยเหมือนแบบเห็นอกเห็นใจแบบตัวละครมากยิ่งขึ้นอันนี้คือแบบสิ่งที่ได้เลยหลังจากดูจบนะคะแต่ก็เหมือนเดิมเลยก็คือนักแสดงทุกๆคนแสดงเก่งมากไม่ว่าจะแบบอายุเท่าไหร่ประสบการณ์เท่าไหร่แต่ทุกคนคือใส่ถึงแล้วก็เก่งกันจริงๆค่ะรู้สึกว่าแบบดีทุกซีนดีตั้งแต่ตอนเปิดดีตั้งแต่ฉากที่แบบพี่เจดพูดแรงกับมาทำพูดแรงกับเกรซคือรู้สึกว่าแบบโหคือรู้สึกว่าแบบคือชอบทุกซีนเลยวันนี้น้องเกรซกับพี่ไทม์นะคะน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วก็มีความแบบแซ่บไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะผลงานของเมฆก็คือทำให้เราทึ่งมากคือแบบหนูไม่รู้จะพูดอะไรเลย EP 4มันเหมือนค่อยๆไต่ระดับอารมณ์ขึ้นมาแล้วมันก็พลิกแล้วพลิกอีกคือทำให้เราแบบเซอร์ไพรส์แบบซ้ำๆเหมือนบทบาทใหม่แบบทั้งนักแสดงแล้วก็โปรดักชันคือแบบมีความพีคขึ้นเรื่อยๆนักแสดงก็เริ่มพลิกบทบาทไปเรื่อยๆจากแบบอย่างเช่นเกรซอย่างเงี้ยเราไม่เคยเห็นเขาที่อยู่ในจุดที่เขาต้องเลือกเพราะว่าเขาอยู่กับพี่ชายแต่วันนี้เขาก็เหมือนเลือกหมอทามอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเป็นจุดพลิกที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันก็เล่นกับใจคนดูเหมือนกันเนาะจริงแล้ว EP นี้เป็น EP ที่แบบยิ่งทำให้ข้อสงสัยอะไรบางอย่างที่เราเดากันมาตั้งแต่ EP 1อ่ะมันเริ่มเห็นภาพชัดมากขึ้นคุณกรณ์ค่ะรวยค่ะยังมีเสียเลี้ยงค่ะSexy, erotic, amazing, magnificent. ว้าวจุ๊บหมิ่งตมูก หน้าเบี้ยวไม่ไหวทำถึงเกินที่มันสุดมากๆแกงแล้วแกงอีกค่ะสับสนแซ่บตริ้วค่ะสวัสดีครับผมจ๊อบยศธรคงลิขิตครับรับบทเป็นหมอเด่นสวัสดีครับเจเจพิพัฒน์ครับเป็นหมอทามครับสวัสดีครับผมไบเบิลวิชพาสรับบทเป็นเกรซสวัสดีครับผมเจเจษฎากรรับบทเป็นไตเติ้ลครับสวัสดีครับผมเจเจรับบทเป็นวินครับสวัสดีครับฟูอ้ายธนวัฒน์ครับรับบทเป็นต้นกล้าครับครับบาสอัศวพัฒน์ครับรับบทเป็นกรครับครับมิโอเอเชนวิรพัฒน์ครับรับบทเป็นโดมครับผมรู้สึกว่าสนุกไม่ได้ต่างจากแบบ EP แรกๆเลยก็สนุกมาตลอดครับผมรู้ว่าเรื่องเรามันมีความซับซ้อนอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่า EP เนี้ยมีความใกล้เคียงจะใกล้เคียงจะบอกเล่าคนดูมากที่สุดในทุก EP ที่ผ่านมาสำหรับผมนะแล้วก็ผมเชื่อว่าอีกไม่นานคนจะเข้าใจเรื่องราวของเราทั้งหมดของผมก็จริงๆก็รู้สึกว่าเมื่อกี้มันดูมานี่ตอนที่4ละมันเข้มข้นกว่าแรกๆมันจะมาถึงจุดที่กำลังจะยิ้มบอกคนดูอะไรสักอย่างแล้วว่าเฮ้ยมันคืออะไรละการที่มองเห็นอนาคตได้4 นาทีเริ่มเฉลยแล้วว่ามันเป็นยังไงละวันนี้คนดูก็จะเริ่มมองเห็นภาพแล้วว่าไอพลังวิเศษที่พระเอกมีมันคืออะไรรู้สึกว่าเรื่องของเราเนี่ยมันกำลังเข้าเกียร์2กี่เกียร์ทั้งหมดมี6เกียร์มันกำลังบอกว่าออกตัวแล้วก็แบบกำลังวิ่งได้แบบสบายๆแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเร่งก่อนแล้วก็เร็วกว่านี้เดี๋ยวอีพีหน้าสัก RPM สักแบบ 7,000 อะไรเงี้ยใช่เขาแบบ Red Line อะไรเงี้ยEP นี้ผมรู้สึกว่ามันมีหลากหลายรสชาติมีหลากหลายความรู้สึกอารมณ์มากฮะแล้วก็อย่างที่ทุกคนบอกไปว่ามันใกล้ที่จะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างอยากให้ติดตามใน EP ต่อๆไปนะครับผมยังรู้สึกดีใจเหมือนเดิมที่ดูมาทั้ง4 EP ผมรู้สึกว่า EP 4มันก็ยังดีเหมือนเดิมคือดูมาทุก EP มันไม่มีดรอปเลยอ่ะมัน1 2 3 4มันดีตลอดมันไม่มีดรอปเลยก็อยากให้ทุกคนติดตามกันไปต่อนะครับครับผม EP 4นี้ผมรู้สึกว่ามันสนุกแต่ EP นี้มันสนุกมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่า EP นี้มันอย่างตัวต้นกล้าเองมันก็จะเริ่มเฉลยแล้วว่าแบ็คกราวด์เป็นยังไงตอนเจอกันเป็นยังไงหรือว่าใครเป็นน้องชายของต้นกล้าเนี่ยมันก็เริ่มเฉลยแล้วผมรู้สึกว่าต่อไปมันก็จะเฉลยขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับก็รอติดตามผมรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่มันเหมือนเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีเอาแบบไม่ไบแอสเลยนะมันเหมือนเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีที่มันแบบมันน่าติดตามทุกๆ EP อ่ะแล้วมันก็แบบค่อยๆคลายปมอย่างที่ทุกคนบอกว่าแบบมันจะทำให้คนดูเข้าใจในตัวละครทุกๆตัวเข้าใจในการกระทำที่เขาทำแล้วก็เข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้นแล้วก็มันก็เลยแบบมันอยากดูอีกอ่ะเนี่ยมันอยากดู EP 5แล้วแล้วทำไงดีวะรออาทิตย์หน้าเลยพี่อย่ากดดันตื่นเต้นนะเนี่ยก็ผมรู้สึกว่ามันเหมือนมีหลายปมมากๆแล้วพอมันมา EP หลังๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็เริ่มกระชับมากขึ้นว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นถึงมันจะเกิดต่างสถานที่ต่างเวลาแต่ทุกอย่างมันรวมขึ้นมาแล้วเหมือนน้ำที่มันเดือดนะพี่มันจะแบบค่อยๆเดือดใช่มันกำลังอธิบายว่ามันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมันกำลังเดือดปุดๆพอไอขึ้นมันเริ่มเยอะน้ำมันจะยิ่งลดน้ำลดหมายถึงอะไรแต่ว่าความไม่ใช่กลับมาที่เดิมพอน้ำยิ่งมาลดแปลว่าอะไรแปลว่าน้ำมันยิ่งเข้มข้นขึ้นน้ำมันงว
วดน้ำมันงวด ใช่น้ำมันงวดแปลว่าอะไร งวดแปลว่ามันเข้มข้น ช่างมันเถอะใช่แหละเข้าใจมึงนั่นแหละแปลว่าน้ำมันยิ่งเข้มข้นขึ้นแปลว่าซีรีส์เรื่องนี้เจ๋วแล้วนะครับ พูดเลยนะ จริงๆผมรู้สึกว่ามันช้ากว่าที่ผมคิดนะ เพราะว่าตอนที่เราถ่ายเราก็รู้อยู่ว่ามัน8 EP เองอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันสั้นจังแต่ว่านี่คือรู้สึกช้าเพราะว่าเราดูในสิ่งที่เราแทบไม่รู้ว่าตอนถ่ายมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วพอเราดูเสร็จปั๊บมันน่าตื่นเต้นเราอยากติดตามแล้วก็อาจจะเหมือนคนดูที่แบบนับรอวันว่าเมื่อไหร่จะถึงเลยรู้สึกว่านานเป็นเรื่องแรกๆของผมเลยมั้งที่รู้สึกแบบเอนจอยไปกับคนดูจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าธรรมดาเราจะแบบค่อนข้างจะรู้ก่อนว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงตั้งแต่ต้นจนจบแต่เนี้ยเราไม่รู้เลย ผมว่าเรื่องราวมันก็มันเหมือนน้ำเดือดน้ำลดตอผุดตอนที่เราถ่ายเราก็ไม่ได้เห็นว่าการตัดต่อหรือว่าเบื้องหลังที่มันโปรเซสออกมาแล้วมันจะเป็นแบบประมาณนี้ไงพอได้มาเห็นจริงๆแล้วมันก็ว้าวตอนที่มันออกมาทุกฉากที่มันออกมานะรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ที่เราอ่านกันนะมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้เหรอสุดท้ายแล้วมันเห็นแล้วเป็นแบบมันฟุ้งมากเลยมันดีมากเลยนั่นจริงๆ ผมรู้สึกง่ายๆมากเลยคือรู้สึกสนุกครับผมโดยเฉพาะแบบทุกครั้งที่เราได้เข้ามาดูกับแฟนคลับเขาจะส่งแบบว่ารีแอคชั่นแล้วมันรู้สึกแบบอินมากกว่าเดิมแบบบางทีแบบเราดูคนเดียวที่บ้านอะไรเงี้ยเราไม่แน่ใจว่าเขาจะรีแอคแบบไหนไลฟ์ออเดียนส์มันรู้สึกดีมากแล้วผมก็รู้สึกว่าเขาอินกับมันมากผมชอบเข้าไปอ่านใน Twitter X มาแบบชอบเข้าไปดู reaction ทฤษฎีที่เขาคิดค้นขึ้นมาอะไรเงี้ยมีบางคนที่แบบว่าเก่งแล้วก็แม่นแบบน่ากลัวใช่ครับผมก็อยากให้ keep energy โดยเฉพาะ EP 4นี่คือบอกว่ามีเหมือนเป็นลูกระเบิดอะที่บอกว่าแบบมันอยู่ใน EP เนี้ยแล้วบอกว่าคนเขาจะต้องเอาไปบอกว่าไปตีความต่ออะไรเงี้ยครับผมรู้สึกสนุกครับแล้วก็ดีใจมากแล้วมันดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆฮะเรื่องนี้ได้มาดูได้มาเห็นภาพเห็นนั่นนี่นู่นแล้วรู้สึกแบบโหว้าวซ่าแบบสุดๆนะฮะก็อยากให้ทุกคนติดตามต่อนะครับจริงๆรู้สึกสนุกแล้วก็เหมือนที่พี่เจตบอกรู้สึกแบบมันผ่านไปช้ามากๆแต่ณตอนนี้ผมรู้สึกแบบพอผ่านมาถึงครึ่งทางผมรู้สึกใจวิวมากกว่าตอนแรกที่เราเคยคิดว่ามันช้าแต่ตอนนี้มันกลับเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วแบบเรายังเอนจอยเรายังสนุกกับทุกคนอยู่เลยแล้วก็ยิ่งมาดูกับแฟนๆอย่างเงี้ยมันสนุกมากๆแบบมันเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากๆที่แบบเราไม่ได้ดูก่อนล่วงหน้าแล้วก็มาดูพร้อมๆกับทุกคนเนี้ยมันสนุกมากตื่นเต้นมากครับจริงๆก็รู้สึกคล้ายๆกันแหละมันก็รู้สึกเอนจอยครับรู้สึกสนุกยิ่งมาดูแฟนคลับเนี่ยมันยิ่งสนุกมากๆเลยถ้าดูที่บ้านเนี่ยมันก็จะสนุกอีกแบบได้ดูว่าคนเขาวิเคราะห์ยังไงคนเขาพูดถึงใครยังไงอย่างเงี้ยคือก็มันสนุกดีครับที่แฟนคลับแต่ละคนที่เขาอินกันที่เขาชอบเรื่องนี้จริงๆเขาวิเคราะห์กันเรื่องนี้ก็สนุกครับผมรู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าสำหรับผมรู้สึกมันเป็นซีรีส์ที่ดีเรื่องหนึ่งเลยดีในแง่ของตัวละครทุกตัวเขามีเหตุผลหมดเลยอ่ะเขาไม่ใช่เป็นคนที่ทำอะไรไม่มีเหตุผลจะเห็นได้ว่ามันมีความเป็นมนุษย์สูงมากเลยในการกระทำของแต่ละตัวแล้วก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันคือซีรีส์ที่ดีมากเลยแล้วก็ดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งเหมือนเพื่อนๆแหละเราไม่อยากให้มันจบเลยมันครึ่งทางแล้วอ่ะแล้วเราก็อยากให้มันมีอะไรอย่างเงี้ยได้ดูกับแฟนคลับเราได้เอนจอยเราได้เห็นรีแอคเขามันหายเหนื่อยนะเพราะว่าตอนถ่ายทำยอมรับเลยว่าเหนื่อยมากจริงๆครับต่อพุดไม่เกี่ยว โอเคใช่ต้องสวยที่สุดรู้สึกว่ามันเหมือนจะเร็วแต่ก็ช้าจริงๆนะครับเพราะว่าตอนที่เราถ่ายทำเราไม่ได้ดูกันจริงๆเหมือนผมเป็นคนดูด้วยเลยไม่ได้มาดูถ่ายแล้วแบบเฮ้ยตอนถ่ายแม่งเป็นยังไงไม่รู้เลยแบบมันลืมไปหมดเลยอ่ะมันรู้สึกพอมาดูก็เหมือนเป็นคนดูคนนึงที่ดูด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งกับคนดูเหมือนกันดีใจมากครับที่ได้เป็นส่วนเล็กๆที่อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ใช่ครับดีเพื่อนดีใช่เล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ครับใหญ่กว่าเร้าใจโคตรนี่แหละเริ่มต้นหัวใจจะวายน้ำเดือดปุดต้นกล้าเลือกใครต้นกล้าเลือกกู พี่เต็มใจให้พี่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรพี่รวยน้ำลดตอผุดโอเคผมชอบประโยคของบาส EP นี้เดี๋ยวพี่สอนเอง